อย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งขอบคุณครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการซ่อนไอคอนในเครื่อง Macintosh อย่างไรที่มันอยู่ตรงหน้าเดสก์ท็อปดูมันลกไปหมดนะฮะจะสังเกตตรงหน้าเดสก์ท็อปผมเนี่ยลกไปหมดเลยฮะมีไอคอนเต็มไปหมดเลยเห็นไหมเต็มหน้าเลยแล้วอยากจะซ่อนเพื่อไม่ให้มันลกนะฮะง่ายๆไม่ยากเลยนะครับให้เราไปที่แว่นขยายตรงนี้แล้วพิมพ์คำว่า Terminal Terminal นะครับมาหน้าต่าง Terminal Pop Up ก็ขึ้นมานะฮะให้มาทางฝั่งซ้ายมือให้ Copy คำสั่งคำสั่งเพื่อซ่อนไอคอนนะฮะคือบรรทัดแรกอันนี้นะฮะลากเฉพาะบรรทัดแรกนี้นะฮะแล้วก็ปี้มันมาแล้วก็เอามาเพสใส่ในเทอร์มินอลเนี่ยแค่นี้แล้วกด Enter เห็นไหมฮะไอคอนหายไปแล้วเกลี้ยงเลยนะมันไม่ใช่เป็นการลบไอคอนนะเป็นการซ่อนไอคอนนะครับถ้าเราต้องการจะไม่ซ่อนยกเลิกการซ่อนก็ง่ายมากก็เอาบรรทัดที่2นะฮะลากบรรทัดที่2เนี่ยก็คำสั่งกัน2เนี่ยก็ปี้ซะแล้วก็มาเพสใส่ในเทอร์มินอลเหมือนกันแล้วก็กด Enter เห็นไหมครับไอคอนมาแล้วนี่เป็นการซ่อนหรือยกเลิกการซ่อนอ่ะถ้ามันลกมากก็ปิดอย่างผมกรณีผมจะปิดแล้วผมไม่เอาแล้วผมจะซ่อนแล้วผมก็มาใช้คำสั่งบรรทัดแรกกด Copy แล้วก็กด Paste แล้วก็กด Enter จบขั้นตอนง่ายๆหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับพวกเรานะครับส่วนคำสั่งนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงใต้คอมเมนต์ให้นะครับจะได้เอาไปใช้กันนะครับขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามแล้วกดติดตามแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ